วัสดีค่ะนะคะวันนี้ก็มาเจอกันนะคะเป็นสรุปภาพรวมธนาคารพาณิชย์นะคะประจำไตรมาส2ปี66วันนี้ดิฉันก็จะมีนะคะผอ.อัจนานะคะเข้ามาร่วมในการให้ข้อมูลในวันนี้ด้วยนะคะขอไปในภาพถัดไปค่ะอันนี้ก็จะเป็น QR Code สแกนตัวเอกสารนะคะการสรุปภาพรวมธนาคารพาณิชย์ในวันนี้ค่ะถ้าสแกนแล้วขอไปอีกหน้านึงนะคะในภาพรวมภาพใหญ่ก่อนนะคะก่อนที่เราจะลงรายละเอียดกันเนี่ยก็ต้องบอกว่าระบบธนาคารพาณิชย์ยังคงมีเสถียรภาพนะคะแม้จะมีประเด็นหลายประเด็นที่ต้องติดตามนะคะอันแรกเลยนะคะเงินกองทุนเงินสำรองแล้วก็สภาพคล่องยังอยู่ในระดับสูงนะคะสินเชื่อโดยรวมครั้งนี้หดตัวเล็กน้อยนะคะเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีติดลบนะคะที่ 0.4% แต่ถ้าเราบวกตัวสินเชื่อที่โอนไปบริษัทลูกเนี่ยก็จะยังบวกอยู่ที่ 0.4% เช่นกันนะคะโดยหลักๆนะคะการหดตัวที่เราเห็นเนี่ยมาจากการทยอยชำระคืนหนี้นะคะของทั้งภาคธุรกิจหลังจากที่มีการเร่งปล่อยสินเชื่อไปมากในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาตัวที่ชำระคืนหนี้เยอะๆนะคะก็จะมีทั้งสินเชื่อ SME ซึ่งรวมซอฟท์โลนด้วยตอนนี้ซอฟท์โลน 138,000 ที่ปล่อยไปซอฟท์โลน1ก็ครบกำหนดชำระหนี้ทั้งหมดแล้วนะคะนอกจากนี้ยังมีการชำระคืนสินเชื่อของภาครัฐด้วยนะคะก็เป็นตัวหลักที่ทำให้ภาพรวมของสินเชื่อหดตัวอีกทั้งธุรกิจขนาดใหญ่ก็จะมีการระดมทุนนะคะจากการออกตราสารหนี้ประกอบกับเรื่องของการบริหารจัดการหนี้ของธนาคารพาณิชย์ด้วยนะคะสำหรับคุณภาพสินเชื่อนะคะถ้าดูตัวเลขบนออนบาลานซ์ชีทเนี่ยมีการด้อยลงเล็กน้อยนะคะก็จะเป็นอยู่ในกลุ่มที่เราเรียกว่าเป็นกลุ่มเปราะบางก็คือตัวธุรกิจ SME ขนาดเล็กนะคะแล้วก็สินเชื่ออุปโภคบริโภคโดยภาพรวมเนี่ยตัวเลข NPL ถือว่าปรับลดลงนะคะหมายถึงว่าตัว amount นะคะของ NPL ทั้งหมดเนี่ยก็จะต่ำกว่า500,000 ล้านแล้วก็หลักๆเลยก็ลดลงจากการบริหารจัดการนะคะทั้งการปรับโครงสร้างหนี้ที่ยังทำอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะอาจจะมีการขายหนี้นะคะแล้วก็มีการตัดหนี้ศูนย์สำหรับหนี้รายย่อยด้วยนะคะสำหรับตัวสเตจ2มีการปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะหลักๆก็อาจจะมาจากตัวสินเชื่อรถยนต์ค่ะในส่วนของผลประกอบการนะคะถือว่าผลการดำเนินงานในไตรมาสนี้ปรับดีขึ้นนะคะหลักๆเลยก็จะมาจากรายได้ดอกเบี้ยสุทธินะคะที่ปรับเพิ่มขึ้นแม้ว่าต้นทุนทางการเงินก็คือดอกเบี้ยเงินฝากแล้วก็ตัว FIDF fee เนี่ยกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วส่วนค่าใช้จ่ายการดำเนินงานแล้วก็ค่าใช้จ่ายสำรองก็ยังคงปรับเพิ่มขึ้นอยู่นะคะในส่วนของเซกเตอร์อีก3เซกเตอร์นะคะก็คือในเรื่องของครัวเรือนนะคะก็ต้องเรียนว่าหนี้ครัวเรือนต่อ GDP ไตรมาส1ลดลงเล็กน้อยตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจซึ่งเป็นตัวเลขที่เราเคยคุยกันในวันที่เราแถลงข่าวเรื่องมาตรการแก้หนี้ครัวเรือนอย่างยั่งยืนนะคะทั้งนี้ก็ยังต้องติดตามความสามารถในการชำระหนี้ของกลุ่มเปราะบางในส่วนของหนี้ธุรกิจนะคะหนี้สินภาคธุรกิจต่อ GDP ก็ปรับลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะความสามารถในการทำกำไรของธุรกิจบางประเภทโดยเฉพาะภาคการผลิตปรับตัวดีขึ้นนะคะอย่างไรก็ดีนะคะยังต้องติดตามความเสี่ยงจากเรื่องของการส่งออกที่อาจชะลอตัวลงตามภาวะเศรษฐกิจโลกนะคะต้องดูในเรื่องของภาคการท่องเที่ยวว่าการฟื้นตัวจะต่อเนื่องหรือไม่และสุดท้ายก็จะในเรื่องของภาคก่อสร้างก็ยังต้องติดตามนโยบายของภาครัฐในการลงทุนก่อสร้างต่างๆนะคะสำหรับมาตรการช่วยเหลือนะคะตอนนี้ลูกหนี้ภายใต้มาตรการช่วยเหลือที่เรารายงานทุกๆเดือนนะคะก็มีการปรับลดลงเล็กน้อยอย่างไรก็ดีนะคะในส่วนของนอนแบงค์เนี่ยมีตัวเลขที่ปรับเพิ่มขึ้นจากจำนวนลูกหนี้รายย่อยนะคะขนาดเล็กในหน้าถัดไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของตัวเครื่องชี้วัดด้านเงินกองทุนเงินสำรองแล้วก็สภาพคล่องนะคะตัวเงินกองทุนก็ยังปรับเพิ่มขึ้นหลักๆจากมีธนาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งออกตราสารเงินกองทุนชั้นที่1เพิ่มเติมในช่วงไตรมาส2ที่ผ่านมานะคะก็ทำให้อัตราส่วน BIS ratio นะคะหรือว่าเงินกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยงปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเป็นที่ 19.5%สำหรับสภาพคล่องนะคะมีการปรับลดลงนะคะอยู่ที่188นะคะเนื่องจากมีการขายตราสารหนี้ที่ถือไว้ออกไปนะคะสุดท้ายก็จะเป็นตัว NPL coverage ratio หรือว่าปริมาณเงินสำรองต่อ NPL ก็ยังทยอยปรับเพิ่มขึ้นนะคะมาอย่างต่อเนื่องอยู่ที่ร้อยละ 175.6%
นะคะอันนี้จะเป็นทางด้านภาพวงกลมทางด้านซ้ายมือส่วนกราฟทางด้านขวามือนะคะจะเป็นตัวสรุปนะคะ3สิ่งนะคะก็คือเป็นเรื่องของอัตราการขยายตัวสินเชื่อตัวตราสารหนี้แล้วก็ตัว GDP ก็ GDP ก็ตามที่สภาพัฒน์ประกาศตัวเลขออกมาเมื่อวานนะคะต่ำกว่าที่คาดโตขึ้นเนี่ย 1.8% year on year นะคะจาก 2.6% ในไตรมาสก่อนหลักๆก็มาจากการบริโภคภาคเอกชนนะคะธุรกิจบริการที่ยังขยายตัวแต่ตัวที่กระทบน่าจะเป็นภาคส่งออกที่ยังหดตัวอย่างต่อเนื่องนะคะถ้าดูที่ตัวตราสารหนี้ก็จะเป็นตัวที่เราเห็นว่าการเติบโตนะคะของตราสารหนี้ year on year ก็ยังโตที่เกิน 10% ก็คือไตรมาสนี้เนี่ยแม้จะลดลงจากไตรมาสก่อนนะคะมาอยู่ที่ 12.8% แต่ก็ถือว่ายังเติบโตต่อเนื่องนะคะเราจะเห็นภาพธุรกิจขนาดใหญ่มีการสวิชเงินนะคะแหล่งเงินทุนจากการกู้เงินธนาคารพาณิชย์ก็มีการออกตราสารหนี้เพื่อล็อกต้นทุนนะคะหลักๆเราจะเห็นในกลุ่มของธุรกิจขนาดใหญ่ที่อยู่ในด้านสาธารณูปโภคพลังงานแล้วก็บริการอื่นๆนะคะที่มีการออกตราสารหนี้แล้วก็วัตถุประสงค์ส่วนหนึ่งก็เอามาชำระคืนหนี้สถาบันการเงินนะคะก็ส่งผลนะคะทำให้ตัวขยายตัวของสินเชื่อตามที่เรียนไปนะคะว่าติดลบก็คือหดตัวที่ 0.4 ส่วนเส้นประสีเทานะคะอันนั้นก็คือเราบวกกลับในส่วนของที่เป็นเชิงเทคนิคก็คือว่ามีธนาคารพาณิชย์แม่นะคะมีการโอนขายธุรกิจรายย่อยลงไปที่กลุ่มธุรกิจตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าลองบวกกลับตัวนั้นออกมาเนี่ยก็จริงๆแล้วการขยายตัวสินเชื่อก็ยังอยู่ที่ร้อยละ 0.4 ค่ะสำหรับในรายละเอียดของแต่ละตัวขอรบกวนทางผอ.จนานะคะเป็นผู้นำเสนอค่ะค่ะทีนี้ถ้าเรามาดูในเจาะลงไปในรายละเอียดของตัวภาคของระบบสถาบันการเงินธนาคารพาณิชย์นะคะก็จะเห็นได้จากว่าภาพรูปทางด้านซ้ายมือค่ะตามเส้นสีดำเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าถ้าในภาพรวมอย่างตามที่ทางท่านผู้ช่วยได้เรียนไปเบื้องต้นนะคะว่าสินเชื่อในทั้งระบบเนี่ยมันมีการหดตัวโตอยู่ที่ประมาณร้อยละ 0.4 นะคะซึ่งถ้ามีการบวกกลับในส่วนของการที่มันการโอนพอร์ตไปยังบริษัทลูกแห่งหนึ่งแล้วเนี่ยถ้าบวกกลับมาก็ยังขยายตัวอยู่ที่ประมาณ 0.4 ทีนี้ถ้าสมมติว่าเนื่องจากว่าการชะลอตัวหดตัวครั้งนี้มันเกิดจากว่าในเรื่องของทางด้านภาคธุรกิจเนี่ยมันมีการชำระคืนหนี้กันค่อนข้างมากแล้วก็ในการชำระคืนทางด้านของสินเชื่อทางด้านภาครัฐด้วยแล้วก็มีการ switching cost switching fund ต่างๆนะคะก็ทีนี้ถ้าเราไม่รวมผลทางด้านของการที่มีการชำระคืนในยังของสินเชื่อภาครัฐเนี่ยก็สินเชื่อของระบบธนาคารพาณิชย์เนี่ยก็จะขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ 1.3 นะคะถ้ามาดูในตัวรายละเอียดของทางด้านภาพด้านซ้ายว่าเป็นของทางด้านของสินเชื่อกลุ่มธุรกิจแล้วก็ของทางด้านของสินเชื่ออุปโภคบริโภคขยายตัวยังไงบ้างก็จะเห็นว่าตามเส้นสีฟ้านะคะทางด้านของกลุ่ม ทางด้านธุรกิจกลุ่มธุรกิจเนี่ยก็จะเห็นว่ายังมีการหดตัวอย่างต่อเนื่องจากไตรมาสที่แล้วโดยหดตัวอยู่ที่ร้อยละ 1.5 นะคะในขณะที่เส้นสีส้มซึ่งเป็นของตัวสินเชื่ออุปโภคบริโภคเนี่ยก็จะมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นอยู่ที่ร้อยละ 1.9 ทีนี้ตรงเส้นปะสีส้มก็คือว่าถ้าเรามีการบวกกับในส่วนของตัวสินเชื่อที่มีการโอนไปยังตัวบริษัทลูกเนี่ยกลับเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วตัวสินเชื่ออุปโภคบริโภคเนี่ยก็ยังถือว่าขยายตัวได้ดีอยู่ที่ร้อยละ 4.1 นะคะทีนี้ถ้ามาดูในภาพตรงกลางดูว่าในตัวของตัวสินเชื่อธุรกิจเนี่ยถ้าแบ่งตามลักษณะของขนาดของธุรกิจเนี่ยมันจะมีการแตกต่างในการขยายตัวยังไงบ้างก็จะเห็นว่าในส่วนของตัวธุรกิจที่เป็นลูกหนี้ขนาดใหญ่ที่มีวงเงินสินเชื่อมากกว่า500ล้านบาทเนี่ยที่ตรงเส้นสีฟ้าเนี่ยก็จะเห็นว่ายังขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ 1.1 นะคะแต่ในขณะที่ตัวเส้นสีเขียวที่เป็นสินเชื่อของ SME เนี่ยเราจะเห็นถึงการหดตัวอยู่ส่วนหนึ่งก็เนื่องจากว่าทางด้านสถาบันการเงินเนี่ยก็อาจจะยังมีความระมัดระวังในการปล่อยสินเชื่อของทางด้านเซกเตอร์นี้อยู่นะคะถ้ามาดูทางภาพด้านขวาในส่วนของตัวสินเชื่ออุปโภคบริโภคกันบ้างว่ามันมีการขยายตัวอย่างไรถ้าในภาพรวมเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าค่อนข้างในทุกประเภทสินเชื่อเนี่ยยังมีการขยายตัวอยู่นะคะโดยถ้าจะเห็นชัดๆเจนเห็นที่ชัดๆสุดๆของการที่จะมีการขยายตัวก็คือในตัวของเส้นสีชมพูประซึ่งเป็นตัวของประเภทของตัวสินเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็จะค่อนข้างที่ยังขยายตัวอยู่ได้ดีโดยถ้าเรามีการโดยเส้นป่านี้ก็จะเป็นการที่เรามีการบวกกลับในส่วนของตัวพอร์ตสินเชื่อที่มีการโอนไปบริษัทลูกเนี่ยถ้าโอนกลับเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าก็ยังค่อนข้างโตอยู่ในระดับสูงอยู่ที่ร้อยละ 9.5 นะคะรองลงมาเนี่ยก็จะในส่วนของตัวสินเชื่อบ้านเนี่ยก็ยังมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องแต่ในระดับทรงๆก็คือขยายตัวอยู่ที่ประมาณร้อยละ 2.8 นะคะ
ในสำหรับตัวสินเชื่อบัตรเครดิตซึ่งจะเป็นตัวสีเทาสีม่วงนะคะอันนี้ก็จะเห็นได้ว่าแม้ว่าเรามีการบวกกลับในตัวของการที่เราโอนพอร์ตออกไปแล้วเนี่ยค่ะก็จะเห็นว่ามันมีการขยายตัวค่อนข้างที่จะชะลอลงเล็กน้อยนะคะโดยอยู่ที่ร้อยละ 4.4 ค่ะสำหรับตัวสินเชื่อรถนะคะที่ว่าจะเป็นสีส้มเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ายังมีการขยายตัวอยู่ในระดับต่ำนะคะก็ส่วนหนึ่งก็คือเนื่องจากว่าธนาคารพาณิชย์ก็ยังระมัดระวังในการปล่อยสินเชื่อในส่วนของตัวสินเชื่อรถอยู่นะคะทีนี้ถ้าเรามาดูในมิติของทางด้านคุณภาพสินเชื่ออย่างตามที่ทางด้านผก.ได้เรียนไปเบื้องต้นแล้วนะคะว่าในตัวยอดคงค้าง NPL ของไตรมาส 2เนี่ยก็จะถือว่าจริงๆเราก็ลดลงเล็กน้อยจากทานไตรมาส 1โดยตอนนี้ยอดคงค้างของตัว NPL ก็จะอยู่ต่ำกว่า 500,000 ล้านนะคะก็อยู่ที่ประมาณ 4.9 แสนล้านบาทนะคะก็ส่วนหนึ่งก็เหมือนที่ได้เรียนไปเบื้องต้นแล้วว่ามันเกิดจากการที่เรามีการปรับโครงสร้างหนี้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ในเรื่องของการที่เรามีการบริหารจัดการหนี้ไม่ว่าจะเป็นของการ write off หรือว่าเป็นการโอนขายหนี้ไปยัง AMC แห่งหนึ่งนะคะก็เลยทำให้ตัวยอดของทางด้าน NPL เนี่ยลดลงกว่าไตรมาสที่แล้วนะคะทีนี้ซึ่งอันนี้ก็จะส่งผลทำให้ตัว NPL ratio ของไตรมาสเนี้ยถ้าดูทางบ้านกราฟทางด้านซ้ายมือตรงเส้นสีดำอะค่ะก็จะเห็นว่าตัว NPL ratio ของตัวไตรมาส 2เนี่ยก็จะอยู่ในระดับทรงๆก็คืออยู่ที่ร้อยละ 2.67 นะคะซึ่งถ้ามาดูในส่วนของตัวว่าเป็น NPL ratio ของทางด้านตัวกลุ่มธุรกิจแล้วก็ทางด้านของสินเชื่ออุปโภคบริโภคเนี่ยเป็นยังไงเราก็จะเห็นได้ว่าจะค่อนข้างทรงๆตัวในส่วนของตัว NPL ratio ตรงของตัวสินเชื่อธุรกิจนะคะในขณะที่ตัว NPL ratio ของสินเชื่ออุปโภคบริโภคเนี่ยก็จะมีการเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากร้อยละ 2.68 มาอยู่ที่ร้อยละ 2.71 นะคะทีนี้ถ้ามาดูเจาะลงมาดูในส่วนของตัวสินเชื่อธุรกิจว่า NPL ratio เนี่ยโตอยู่ในตัวสินเชื่อธุรกิจขนาดใหญ่หรือขนาด SME เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของการเพิ่มขึ้นของ NPL ratio เนี่ยจะโตอยู่ในตัวสินเชื่อ SME นะคะเป็นการเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะส่วนหนึ่งก็เนื่องมาจากว่าตัวยอดหนี้ของตัวสินเชื่อ SME เนี่ยมันลดลงก็เลยจะทำให้ตัว NPL ratio เนี่ยดูปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยถ้ามาดูในตัวของภาพทางด้านขวาที่เป็น NPL ratio ของทางด้านสินเชื่ออุปโภคบริโภคเนี่ยถ้าเรามาดูแตกแยกตามประเภทของสินเชื่อเนี่ยค่ะเราก็จะเห็นได้ว่าตัวเส้นสีส้มเนี่ยก็จะค่อนข้างมีการพุ่งค่อนข้างสูงอันนี้ก็จะเป็นตัว NPL ratio ของตัวสินเชื่อรถยนต์นะคะก็คือจะมีการปรับเพิ่มขึ้นจากที่ร้อยละ 1.89 มาอยู่ที่ร้อยละ 2.05 นะคะในขณะที่ตัวสินเชื่อประเภทอื่นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวสินเชื่อบ้านหรือสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ย NPL ratio เนี่ยก็จะอยู่ทรงๆค่อนข้างใกล้เคียงกับไตรมาสที่ผ่านมานะคะในขณะที่ตัวของตัวสินเชื่อบัตรเครดิตเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัว NPL ratio เนี่ยมีการปรับลดลงมาระดับหนึ่งเหมือนกันนะคะทีนี้ขอไปหน้าถัดไปถ้าเราดูในตัวของสินเชื่อสเตจ2นะคะที่เป็นว่าลูกหนี้ที่มีการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญของความเสี่ยงด้านเครดิตที่เป็นเราเรียกกันว่าตัวสเตจ2นะคะก็จะเห็นได้ว่าในไตรมาสที่2เนี่ยค่ะมันจะมีการปรับขึ้นจากไตรมาส1เล็กน้อยนะคะโดยในพอร์ตของตัวถ้าดูในภาพรวมทางด้านซ้ายมือเส้นสีดำอะค่ะเราก็จะเห็นได้ว่าตัวสเตจ2เรโชเนี่ยของไตรมาสที่2เนี่ยจะอยู่ที่ร้อยละ 6.08 ปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากไตรมาสแรกที่อยู่ที่ 6% นะคะก็โดยถ้ามาดูเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีการเพิ่มขึ้นทั้งในส่วนของตัวสินเชื่อธุรกิจแล้วก็ในส่วนของตัวสินเชื่ออุปโภคบริโภคด้วยส่วนหนึ่งของตัวสินเชื่อธุรกิจที่ปรับเพิ่มขึ้นของตัวสเตจ2เรโชเนี่ยเกิดจากในเรื่องของการจัดชั้นเชิงคุณภาพที่เพิ่มขึ้นนะคะถ้าเราลงมาดูในภาพตรงกลางของตัวสินเชื่อธุรกิจสเตจ2เนี่ยค่ะว่าแยกตามมิติของขนาดธุรกิจอะไรต่างๆก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของตัวสินเชื่อธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยตัวสเตจ2เรโชเนี่ยก็จะมีการปรับเพิ่มขึ้นอย่างที่บอกว่าเป็นการเนื่องมาจากของการจัดชั้นเชิงคุณภาพนะคะในขณะที่ตัวสินเชื่อ SME สเตจ2เรโชเนี่ยอาจจะมีการปรับเพิ่มขึ้นแต่เนื่องมาจากว่าในตัวของฐานสินเชื่อเนี่ยมันลดลงก็เลยทำให้ตัวเรโชนั้นเพิ่มขึ้นนะคะ
ถ้ามาดูในภาพทางด้านขวามือที่เป็นของตัวสเตจ2ของตัวสินเชื่ออุปโภคบริโภคก็จะเห็นได้อย่างชัดๆเลยว่าตัวสเตจ2ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเพิ่มมาจากตัวสินเชื่อรถยนต์นะคะโดยเพิ่มขึ้นจากร้อยละ 13.85 เป็นร้อยละ 14.39 ในขณะที่สินเชื่อประเภทอื่นไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือบัตรเครดิตหรือส่วนบุคคลเนี่ยมีการปรับลดลงนะคะทีนี้ถ้ามาดูในส่วนของตัวผลประกอบการกันบ้างว่าในไตรมาส 2ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะธนาคารพาณิชย์มีผลประกอบการกันยังไงก็จะเห็นได้ว่าผลประกอบการในไตรมาสที่2เนี่ยมีการปรับดีขึ้นนะคะถ้าดีขึ้นทั้งเทียบกับตัวระยะเดียวกันของปีก่อนแล้วก็ถ้าเทียบกับไตรมาสที่แล้วก็ถือว่าค่อนข้างดีขึ้นโดยไตรมาสที่2เนี่ยค่ะกำไรสุทธิเนี่ยก็จะอยู่ที่ 7.4 หมื่นล้านบาทนะคะซึ่งการที่ผลประกอบการปรับดีขึ้นเนี่ยส่วนหนึ่งก็เหมือนที่ทางด้านผู้ช่วยได้เรียนไปเบื้องต้นแล้วนะคะก็เกิดจากการที่ว่าตัวรายได้ดอกเบี้ยสุทธิเนี่ยเพิ่มขึ้นจากภาพก็จะเป็นทางด้านรูปกราฟทางด้านล่างซ้ายนะคะก็คือปรับดีขึ้นตามทิศทางของอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นนะคะขนาดเดียวกันก็รายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยตรงภาพตรงกลางด้านล่างนะคะก็จะเห็นได้ว่ามันมีการปรับเพิ่มขึ้นในไตรมาสนี้ก็เป็นผลมาจากในส่วนของตัวรายได้เงินปันผลซึ่งมันเป็นแค่เพียงปัจจัยทางด้านฤดูกาลนะคะแต่แม้ว่าในส่วนของรายได้เนี่ยเพิ่มขึ้นแต่จริงๆแล้วก็จะมีทางด้านของต้นทุนค่าใช้จ่ายต่างๆของธนาคารพาณิชย์เนี่ยก็มีการปรับเพิ่มขึ้นด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของต้นทุนทางการเงินในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยของเงินฝากประจำที่ปรับเพิ่มขึ้นหรือว่าในเรื่องของต้นทุนของการกันสำรองที่ปรับเพิ่มขึ้นนะคะแต่ทั้งนี้ก็ยังถือว่ากำไรสุทธิเนี่ยก็ยังโตดีอยู่ซึ่งทั้งหลายทั้งปวงนี้ก็เลยส่งผลทำให้อัตราส่วนทางการเงินของธนาคารพาณิชย์นะคะปรับดีขึ้นในทุกตัวไม่ว่าจะเป็นนิมหรือว่าตัว ROA หรือ ROE นะคะก็นี้ก็จะเป็นรายละเอียดในส่วนของทางด้านของแบงค์นะคะค่ะงั้นขอชิปไปอีกเซกเตอร์หนึ่งนะคะนี่จะเป็นหน้าภาคครัวเรือนนะคะตัวเลขยังเป็นตัวเลขเดิมนะคะตัวเลข Q2 ยังไม่ออกตัวเลขเดิมก็ทยอยปรับลดลงอันนี้ก็จะเป็นซีรีส์ใหม่นะคะที่เราเปิดไปเมื่อช่วงประมาณ2เดือนที่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเส้นเดิมเราก็เลยลบละจากรอบที่แล้วที่เราเจอกันเรามี2เส้นนะคะอันนี้เราก็ถือว่าเรามาอยู่ที่ตัวซีรีส์ตัวใหม่ที่เราเก็บ Data ของหนี้ที่มีอยู่แล้วเพิ่มเติมก็ล่าสุดนะคะไตรมาส 1ก็ลดลงเล็กน้อยอยู่ที่ร้อยละ 90.6 นะคะก็ถือว่ายังอยู่ในระดับสูงคราวนี้ไปที่ภาคธุรกิจนะคะเราจะเห็นนะคะตัวเลขทางด้านซ้ายมือนะคะว่าหนี้ภาคธุรกิจต่อ GDP จะวัดคล้ายๆกับหนี้ครัวเรือนต่อ GDP เช่นกันนะคะเราพบว่าตัวสัดส่วนหนี้ภาคธุรกิจต่อ GDP จะเห็นว่าจากที่เพิ่มสูงขึ้นในช่วงโควิดนะคะจากการที่เร่งปล่อยนะคะมาตรการทั้งสินเชื่อซอฟท์โลนสินเชื่อฟื้นฟูก็ทำให้หนี้ของภาคธุรกิจเพิ่มขึ้นนะคะตอนนี้2ไตรมาสหลังสุดนะคะก็เริ่มมีแนวโน้มที่จะทยอยลดลงนะคะตอนนี้ก็อยู่ที่ร้อยละ 87.8 นะคะก็มีการปรับลดลงในส่วนภาพทางด้านขวามือเราไปจับตัวเลขนะคะจากธุรกิจบางกลุ่มขึ้นมานะคะโดยดูที่ความสามารถในการทำกำไรหรือที่เราเรียกว่าตัวอัตราส่วน OPM นะคะแบ่งตามประเภทธุรกิจเนี่ยเราจะพบว่าตัวเลขนี้ก็ยังเป็น Q1 อยู่นะคะจะแตกต่างจากข้อมูลที่ผอ.อัจนาพูดที่จะเป็น Q2 แล้วเพราะฉะนั้น Q1 เนี่ยเราเห็นว่าตัวที่ดีขึ้นนะคะก็จะเป็นเส้นทางด้านสีส้มที่ปรับดีขึ้นชัดเจนก็จะเป็นภาคการผลิตนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนของตัวส่งออกช่วง Q1 นะคะที่เหมือนกับปรับดีขึ้นมานิดนึงก่อนที่ดูเหมือนในไตรมาส 2หลังจากสภาพัฒน์ออกตัวเลขเมื่อวานก็คือจะแย่ลงนะคะนอกนั้นนะคะในส่วนอื่นๆเนี่ยยังไม่ได้ปรับถึงกับดีขึ้นชัดเจนยกเว้นตัว business รวมทั้งหมดเนี่ยถือว่าปรับดีขึ้นในส่วนของเส้นสีดำนะคะส่วนการท่องเที่ยวเนี่ยดูเหมือนว่ามองว่าฟื้นตัวแต่ว่าถ้าเราดูเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็น seasoning เราจะเห็นว่าช่วง Q1 เนี่ยอาจจะไม่ใช่ช่วงพีคของการท่องเที่ยวนะคะเพราะฉะนั้นช่วงที่เป็นพีคเนี่ยก็จะเป็นช่วงไตรมาส 3กับไตรมาส 4ค่ะในหน้าถัดไปนะคะก็จะเป็นอัปเดตความคืบหน้าการช่วยเหลือลูกหนี้นะคะโดยภาพรวมต้องบอกว่าลูกหนี้ภายใต้มาตรการช่วยเหลือเนี่ยถือว่าลดลงนะคะลดลงทั้งตัวมูลหนี้ลดลงทางด้านซ้ายมือนะคะจากหลักๆเลยเนี่ยยอดหนี้ลดลงทั้งจากกลุ่มธนาคารพาณิชย์แล้วก็ SFI นะคะส่วนตัวนอนแบงค์เนี่ยต้องเรียนว่ายอดหนี้ที่ช่วยเหลือยังเพิ่มขึ้นนะคะสะท้อนไปที่จำนวนบัญชีด้วยนะคะว่าจำนวนบัญชีครั้งนี้เนี่ยมีการปรับเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 5.5 ล้านบัญชีหลักๆเลยเนี่ยก็จะมาจากกลุ่มนอนแบงค์ในขณะที่กลุ่มธนาคารพาณิชย์แล้วก็ SFI เนี่ยทั้งจำนวนบัญชีแล้วก็ยอดหนี้ปรับลดลงเพราะฉะนั้นการช่วยเหลือก็ยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะคะ
ในหน้านี้ก็จะเป็นอัปเดตมาตรการฟื้นฟูนะคะเราเปลี่ยนท่อนล่างนะคะจาก Asset Warehouse ออกไปเพราะว่าถือว่าจบมาตรการแล้วนะคะเราปรับมาเป็นอัปเดตตัวสินเชื่อรวมแล้วก็สินเชื่อเพื่อการปรับตัวนะคะสินเชื่อฟื้นฟูตอนนี้ก็อนุมัติไปแล้วเกือบ 5,000 ล้านบาทนะคะก็ยังเหลือวงเงินนะคะอีกประมาณ 30,000 ล้านบาทที่ยังใช้ได้หลังจากที่เรายกวงเงินที่เหลืออยู่ของ Asset Warehouse ประมาณ 26,000 ล้านบาทมาด้วยนะคะจำนวนผู้ได้รับความช่วยเหลือก็ประมาณ 64,250 รายยอดหนี้เฉลี่ยก็หลังจากมีเรื่อง Transformation Loan เข้ามาเนี่ยยอดวงเงินอนุมัติต่อรายก็ปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะอยู่ที่ 3.8 ล้านต่อรายแต่ก็ยังถือว่ากระจายลงรายย่อยมากๆนะคะหลักๆก็จะเป็นธุรกิจไมโคร SME นะคะอยู่ที่ร้อยละ 72 ของจำนวนรายที่ได้ไปนะคะ68% ประกอบธุรกิจพาณิชย์แล้วก็บริการแล้วก็เกือบ 70% อยู่ในต่างจังหวัดนะคะคราวนี้พอเราแยกออกมาเป็นสินเชื่อเพื่อการปรับตัวตอนนี้ก็ปรับปล่อยไปแล้วนะคะรอบที่แล้วเราคุยกันว่าประมาณ 1,000 ล้านนะคะรอบนี้ก็คือขึ้นมาเป็นประมาณ 5,100 ล้านบาทนะคะจำนวนผู้ที่ได้รับความช่วยเหลือในเรื่องของสินเชื่อปรับตัวก็อยู่ที่ 437 รายยอดเนี่ยจะโตขึ้นมาเพราะว่าเป็นสินเชื่อเพื่อการลงทุนนะคะก็เฉลี่ยต่อรายประมาณ 11.8 ล้านถ้าเรามาคลี่ลงข้างล่างว่าเขาไปปรับตัวอะไรนะคะหลักๆก็กรีนนะคะมาสูงที่สุดทั้งจำนวนรายแล้วก็มองในภาพมิติของวงเงินสินเชื่อด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเจาะเข้าไปว่าแล้วกรีนไปทำอะไรนะคะส่วนใหญ่เลยก็ยังเป็นเรื่องโซลาร์เซลล์นะคะเป็นเรื่องของการชีพประหยัดพลังงานนะคะติดซันรูฟทั้งหลายติดโซลาร์รูฟนะคะแล้วก็มีธุรกิจที่เอาไปทำเกี่ยวกับพวกชาร์จิ่งสเตชันของรถ EV ด้วยนะคะนอกจากนี้ยังมีกลุ่มที่เป็นโรงงานมีการปรับสายการผลิตจากใช้เครื่องยนต์สันดาปนะคะก็คือใช้น้ำมันเนี่ยเปลี่ยนมาใช้เป็นระบบไฟฟ้ารวมถึงมีการกู้ไปเพื่อสร้างศูนย์ซ่อมบำรุงยานยนต์รถ EV ด้วยนะคะก็คิดว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะคะที่สินเชื่อของตัวฟื้นฟูตัวนี้เนี่ยสามารถสนับสนุนให้ธุรกิจที่ต้องการปรับตัวกลุ่มที่2นะคะก็จะเป็นกลุ่มทางด้านดิจิทัลเทคโนโลยีนะคะหลักๆที่เราเห็นมากๆเลยก็จะเป็นพวกไปพัฒนาพวกระบบออโตเมตต่างๆจากเดิมที่ใช้แมนนวลก็เปลี่ยนมาเป็นออโตเมตทั้งเรื่องของสมาร์ทแวร์เฮาส์นะคะการติดตั้งเหมือนกับเป็นระบบพวกจัดซื้อตัดสต็อกที่เป็นระบบออโตเมตนะคะสมาร์ทโอเปอเรชันนะคะเช่นมีการติดตั้งระบบกลุ่มที่เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลรวมถึงกลุ่มสมาร์ทโลจิสติกก็จะเน้นกลุ่มที่ทำพวกธุรกิจขนส่งนะคะมีการคัดแยกพัสดุโดยใช้ระบบออโตเมตมากขึ้นท้ายที่สุดก็จะเป็นกลุ่มที่ได้ไปน้อยสุดนะคะก็จะเป็นกลุ่ม Innovation หลักๆยังเป็นกลุ่มเกษตรนะคะโดยหลักก็จะมาจากกลุ่มพวกเลี้ยงสัตว์ระบบปิดหรือที่เราเรียกว่า Smart Farming นะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีกลุ่มที่ให้บริการเกี่ยวกับการปรับการทำงานเพื่อรองรับการ work anywhere any place นะคะก็คือสามารถทำงานนอกสถานที่ทำงานปกติได้นี่ก็จะเป็นกลุ่มคนที่ได้รับสินเชื่อเพื่อการปรับตัวซึ่งตอนนี้ก็ยังคงมีวงเงินที่ใช้ได้อีก 30,000 ล้านนะคะจนถึงเมษายนปีหน้าหรือว่าวงเงินจะหมดก่อนนะคะทั้งนี้นะคะก่อนจบก็ยังอยากย้ำนะคะในเรื่องว่าอาจจะมีการพูดถึงนะคะว่าสิ้นปีนี้เนี่ยมาตรการแบงก์ชาติเรื่องของปรับโครงสร้างหนี้ยั่งยืนจะจบแล้วจะเป็นยังไงก็ต้องบอกว่าเรียนก่อนนะคะเรื่องมาตรการฟ้าส้มหรือมาตรการยั่งยืนที่เราพูดถึงเนี่ยเมื่อหมดแล้วจริงๆยังมีคีย์เวิร์ดสำคัญ2อันนะคะซึ่งจริงๆไม่ได้จบก็คือว่าเมื่อปรับไปแล้วนะคะลูกหนี้ที่ยังสามารถทำได้นะคะตามสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ที่ทำอยู่เนี่ยก็ยังคงเป็นชั้นปกติได้ต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้หมายความว่าพอจบมาตรการผ่อนปลนปุ๊บทุกคนเข้าแถวเรียงใหม่แล้วก็ NPL จะพุ่งนะคะนี่เป็น key message แรกที่อยากจะเรียนประเด็นที่2ก็คือว่าการปรับโครงสร้างนี้ไม่ได้หายไปนะคะเรื่องการปรับโครงสร้างนี้จริงๆเข้ามาอยู่กับเราตั้งแต่หลังวิกฤต2ปี40แล้วนะคะเพียงแต่ว่าในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยเราให้เหมือนเป็น incentive คือเรื่องของการผ่อนปลนหลักเกณฑ์บางอย่างเพื่อลดต้นทุนการดำเนินงานให้กับสถาบันการเงินนะคะแต่จากที่เราพูดไปนะคะว่าตอนนี้ระบบสถาบันการเงินนะคะผลประกอบการปรับมาดีขึ้นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องมีหลักเกณฑ์ในเชิงของการผ่อนปลนก็จะเป็นต้นทุนที่สถาบันการเงินต้องรับนะคะเพราะฉะนั้นการปรับโครงสร้างนี้หลังสิ้นปีนี้ยังเกิดได้ต่อไปและเป็นได้อย่างต่อเนื่องนะคะอีกมุมหนึ่งที่อยากจะขอย้ำก็คือนอกจากนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจบมาตรการนี้ไปแล้วเนี่ยเรื่องดูแลหนี้ครัวเรือนเราจะจบนะคะจากที่เราได้จัดแถลงข่าวใหญ่ไป2ครั้งที่ผ่านมานะคะเรายังเน้นย้ำในเรื่องของมาตรการแก้หนี้ระยะยาวนะคะอย่างยั่งยืนของตัวหนี้ครัวเรือนอยู่ซึ่งธปท.นะคะก็จะเร่งออกมาตรการแก้หนี้ตัวนี้ซึ่งต้องทำอย่างครบวงจรแล้วก็ถูกหลักการนะคะไม่เพิ่มภาระกับลูกหนี้ระยะยาวนะคะโดยมาตรการที่จะบังคับใช้ในปี67ก็คือเรื่องการให้
สินเชื่ออย่างรับผิดชอบหรือว่า responsible lending ซึ่งเราคิดว่าภายในประมาณสิ้นเดือนนี้หรือต้นเดือนหน้าเนี่ยเราจะออกตัว consultative paper เต็มรูปแบบนะคะของหลักเกณฑ์ตัว RL แล้วก็ PD ออกมาได้ชัดเจนนะคะเพื่อขอรับฟังความคิดเห็นก่อนที่จะทยอยมีผลบังคับใช้ส่วนอีก2หลักเกณฑ์นะคะก็ในเรื่องของการกำหนดอัตราดอกเบี้ยตามความเสี่ยงของลูกหนี้หรือว่า risk based pricing แล้วก็การกำหนดภาระหลักเกณฑ์ดูภาระหนี้ต่อรายได้หรือว่า debt service ratio เนี่ยก็จะเป็นอีก2มาตรการที่จะทยอย hearing ภายในปีไตรมาส 3ปีนี้เช่นกันนะคะทั้งนี้เราคิดว่ามาตรการทั้งหมดจะช่วยเสริมนะคะปรับพฤติกรรมทั้งฝั่งเจ้าหนี้แล้วก็ลูกหนี้ตลอดวงจรหนี้เพื่อช่วยแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนไทยให้ลดลงสู่ระดับที่ยั่งยืนได้นะคะแต่ก็ต้องเน้นย้ำว่าการแก้หนี้ก็ต้องใช้เวลานะคะแล้วก็การแก้หนี้ก็ต้องทำให้รายได้ปรับเพิ่มขึ้นมาด้วยแล้วก็ต้องคำนึงถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นอย่างรอบด้านนะคะในหน้าสุดท้ายนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างที่ยกขึ้นมาเพราะว่าช่วงนี้ก็จะมีการพูดถึงเรื่องการปรับมินเปย์บัตรเครดิตกันนะคะถ้าจำได้เนี่ยต้องบอกว่าในโลกปกติเนี่ยมินเปย์บัตรเครดิตที่เรากำหนดก็คือ10%แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเรารูดเงินไป100 บาทนะคะเราก็จะต้องจ่ายขั้นต่ำสิ้นเดือนเนี่ย10 บาทนะคะคราวนี้ในช่วงโควิดเนี่ยก็รายได้ช็อกกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พยายามออกมาตรการที่ช่วยรักษาสภาพคล่องของครัวเรือนนะคะเราก็ปรับลดลงไปเป็น 5% นะคะซึ่งครั้งแรกที่ออกมาตรการจริงมาตรการต้องจบตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะแต่เมื่อเราดูสถานการณ์การฟื้นตัวเนี่ยอาจจะมีการฟื้นตัวแต่ยังไม่ชัดเจนเพราะเราได้ต่ออายุมาตรการมาจนถึงสิ้นปีนี้นะคะเพราะอันนี้เป็นเรื่องของการทยอยปรับมาตรการให้สู่สถานการณ์ปกตินะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ทยอยทำแบบพุ่งเลยคือจาก5ไปเป็น10นะคะเราค่อยๆปรับก็คือจาก 5% จนถึงสิ้นปีนี้เนี่ยปรับเพิ่มเป็น 8% ในต้นปีหน้าแล้วก็ 10% ในต้นปีถัดไปก็คือปี67แล้วก็ปี68ตามลำดับนะคะในภาพอะค่ะเป็นว่าทำไมแบงก์ชาติต้องเข้ามาในการปรับตรงนี้นะคะต้องเรียนว่าส่วนหนึ่งต้องบอกว่าเวลาที่เราจ่ายมินเปย์ไปเรื่อยๆเนี่ยเราอาจจะลืมไปว่าส่วนที่เราจ่ายเนี่ยมันมีดอกเบี้ยนะคะดอกเบี้ยของบัตรเครดิตอาจจะต่ำกว่าสินเชื่อส่วนบุคคลประเภทอื่นก็คือเพดานปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่16%นะคะแต่ถ้าเราดูตัวอย่างเนี่ยค่ะเรามีเส้นอยู่3เส้นนะคะเส้นสีส้มนะคะก็คือถ้าเราจ่ายมินเปย์ 5% ไปเรื่อยๆโดยเรายกตัวอย่างนะคะว่าด้วยวงเงินกู้ประมาณ 80,000 บาทนะคะดอกเบี้ย 16% เต็มเพดานนะคะแล้วลูกหนี้เนี่ยใช้วิธีจ่ายขั้นต่ำไปเรื่อยๆเราพบว่าถ้าไม่รูดเพิ่มเลยนะคะนี่คือกรณีไม่รูดงวดใหม่เพิ่มเลยเนี่ยจะทำให้ 5% เนี่ยจะหมดหนี้เนี่ยภายใน10 ปี 3 เดือนซึ่งจะต้องจ่ายดอกเบี้ยรวมแล้วเนี่ย 28,000 บาทจากเงิน 80,000 นะคะส่วนที่2คือถ้าเราเพิ่มเป็น 8% ในต้นปีหน้าเนี่ยก็จะปิดลงมานะคะลดไปประมาณ4 ปีจะเหลือ6 ปี 3 เดือนดอกเบี้ยจะอยู่ประมาณ 16,000 แต่ถ้าเราเพิ่มขึ้นเป็น 10% นะคะก็จะปิดหนี้เร็วขึ้นนะคะจะอยู่ที่5 ปีแล้วก็จ่ายดอกเบี้ยรวม 12,000นะคะแต่ก็เข้าใจนะคะว่าสำหรับลูกหนี้ที่บอกว่าขยับไม่ไหวจริงๆนะคะเราไม่ได้ยกเพดานหรือยกมินเปย์ขึ้นโดยไม่ได้พิจารณาสิ่งรอบข้างนะคะต้องเรียนว่าเราได้สื่อสารนะคะกับเจ้าหนี้บัตรเครดิตซึ่งมีอยู่ประมาณ10เจ้านะคะอย่างชัดเจนเดี๋ยวช่วงไตรมาส 4ต้นไตรมาส 4ปีนี้คิดว่าเจ้าหนี้ทุกรายนะคะเราจะให้สง.นะคะเร่งสื่อสารการปรับเรทดังกล่าวกับลูกหนี้นะคะประเด็นที่2ก็คือเราขอให้มีการนะคะดูแลลูกหนี้ที่ไม่สามารถขึ้นอัตราผ่อนชำระขั้นต่ำนี้ได้เนี่ยให้มีคล้ายๆกับเป็นข้อเสนอนะคะที่จะโอนเปลี่ยนประเภทหนี้จากบัตรเครดิตมาเป็นสินเชื่อเทอมโลนนะคะทั้งนี้การเปลี่ยนอันนั้นเนี่ยสถาบันการเงินไม่สามารถคิดดอกเบี้ยเพิ่มจาก 16% ได้นะคะเพราะว่าถือว่าสัญญาที่เริ่มต้นคือบัตรเครดิตนะคะแม้ว่าพีโลนจะเป็นเพดานปัจจุบันอยู่ที่25เนี่ยด้วยหลักเกณฑ์ตามประกาศจะเพิ่มดอกเบี้ยส่วนนี้ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นจะมี16หรือว่าลดลงมาซึ่งเราพบว่ามีบางสถาบันการเงินตอนนี้ก็มีข้อเสนอที่จะปรับลดลงนะคะโอนเปลี่ยนประเภทหนี้เสร็จแล้วก็สามารถกำหนดงวดการจ่ายให้สอดคล้องกับความสามารถในการชำระหนี้นะคะประเด็นที่2ถัดมาก็คือว่ากรณีเป็นลูกหนี้บัตรเครดิตนะคะหรือสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกันเนี่ยแล้วเป็นหนี้เสียเกิน120วันก็ยังมีคลินิกแก้หนี้นะคะที่ยังสามารถสมัครเข้าร่วมมาตรการต้องเรียนว่าหลังจากเราปรับเงื่อนไขของคลินิกแก้หนี้ไปเมื่อวันที่1 พฤษภานะคะลูกหนี้ที่สมัครเข้ามาตรการเนี่ยเพิ่มกว่าช่วงปกติถึงประมาณ3 เท่านะคะจากปกติเนี่ยอยู่ที่ราวๆประมาณเดือนละ 4,000 ถึง 5,000 เคสปัจจุบันเนี่ยเฉลี่ยต่อเดือนอยู่ประมาณ 15,000 ถึง 16,000 เคส
TDS นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวที่การปรับมาตรการก็สามารถเปิดให้ลูกหนี้สามารถเข้าร่วมโครงการได้มากยิ่งขึ้นค่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวข้อมูลนะคะที่เราเตรียมมาสำหรับสื่อสารกันในวันนี้ค่ะ